สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามชมช่องธรรมะธรรมดาในคลิปนี้เราจะมาฟังพระธรรมเทศนาของพระอาจารย์สมภพโชติปัญโยด้วยกันครับโดยจะเสนอพระธรรมเทศนาเรื่องบุญให้ผลในชาตินี้และมีผลสืบต่อไปถึงชาติหน้าเรามาฟังพระอาจารย์สมภพท่านเทศสอนด้วยกันครับทุกขติก็ดีสุขติก็ดีมันก็มีกันได้3ระดับดังกล่าวมาแล้วเพราะเหตุนั้นขอให้ท่านทั้งหลายที่เดินทางกันมาเนี่ยฟังแล้วคิดให้ดีเอาบุญแล้วก็เอากุศลด้วยคือความรู้ความเข้าใจความฉลาดเข้าใจอะไรเป็นบุญอะไรเป็นกุศลอะไรเป็นสุขติอะไรเป็นทุกขติสุขติและทุกขติเนี่ยมันก็มีทั้ง3ระดับสั้นเฉพาะหน้าแล้วก็ระดับชั่วชีวิตหนึ่งช่วงหนึ่งของชีวิตแล้วก็ระดับแต่ละชีวิตหลังจากตายแล้วไปมันก็เลยมีความเป็นอยู่จากความเป็นมาแล้วก็สู่ความเป็นไปสวรรค์ก็ดีนรกก็ดีสุคติก็ดีทุกขติก็ดีก็มีได้ดังกล่าวแล้วทีนี้เราจะเอาแบบไหน จะเอาสุคติทุกขติแบบไหนถ้าเอาแบบช่วงยาวคือจะต้องตายไปแล้วไปสู่สุคติบนสวรรค์เทวโลกสุคติงโลกังอุปัชชติอุบัติขึ้นในโลกแห่งสุคติก็ต้องรับผิดชอบตั้งแต่เดี๋ยวนี้เป็นต้นไปทีนี้ถ้าจะเอาชั่วชีวิตที่มีอยู่ก็ต้องรับผิดชอบตั้งแต่เดี๋ยวนี้เป็นต้นไปเพราะเหตุนั้นไล่เข้ามาก็เลยเอาในอายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจที่มันสัมผัสกับรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอารมณ์อันใดเนี่ยเกิดความรู้สึกพอใจเพลิดเพลินเจริญใจเป็นสวรรค์ในขณะนั้นถ้าไม่พอใจไม่เพลิดเพลินไม่เจริญใจเป็นทุกข์เป็นร้อนขึ้นมาก็เป็นนรกเป็นทุกขติในขณะนั้นเมื่อกี้เรากล่าวถึงทุกขติชั่วระยะยาวไกลคือตกนรกหลังจากตายแล้วต่อมาก็มาถึงทุกขติชั่วระยะในชีวิตเหมือนคนที่เกิดในประเทศที่ยากจนหรือคนที่เกิดมาตาบอดหูหนวกแขนขาดขาด้วนอาภัพคับแค้นไม่สมประกอบอย่างนี้ก็ถือว่าเกิดมาตกนรกอยู่ในทุกขติในชีวิตนี้คนที่เกิดมามีเงินมีทองรูปร่างหน้าตาสวยสดงดงามร่ำรวยด้วยโภคทรัพย์สมบัติสะดวกสบายทุกอย่างในชีวิตก็ถือว่าเกิดมาสู่สุคติในมนุษย์ที่เทวดาเขาปรารถนานั้นแต่ที่นี่ใกล้เข้ามาก็ลงมาเป็นเปรตเป็นนรกเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นอสุรกายในชีวิตเดี๋ยวนี้ในจิตใจดวงนี้วันหนึ่งนี้ชั่วโมงหนึ่งนาทีหนึ่งนี้ใกล้ๆนี้ก็ได้ดูเข้ามาว่าในชีวิตของคนเราชั่วระยะเวลาวันหนึ่งชั่วโมงหนึ่งมันก็มีการเปลี่ยนแปลงชีวิตคือการเดินทางเรือนร่างคือศาลาที่อาศัยเดินทางทางกายนั่นมันเห็นได้ง่ายหรือความเกิดขึ้นทางกายไปหาเป็นจากเด็กไปหาหนุ่มสาวหาแต่งงานมีผัวมีเมียมีลูกมีเต้าหาแก่หาเฒ่าตายไปเนี่ยมันก็เห็นง่ายที่การเดินทางของจิตนั่นนะวันหนึ่งนี่มันเกิดมันดับไปกี่หมื่นกี่แสนชาติคือความคิดหลงว่าเป็นเราตัวเราของเราขึ้นในขณะไหนนั่นก็คือการเกิดทางอายตนะทางคอนเซปชันโปรดเป็นภาษาฝรั่งเนี่ยคอนเซปชันพวกนี้สมมุติว่าเรา
มีความโกรธขึ้นมาเป็นยักษ์เป็นมารเร่าร้อนขึ้นมามันก็ตกนรกในขณะนั้นเป็นมนุษย์สนิรโยตัวเป็นมนุษย์จิตใจตกนรกด้วยการกระทำการพูดการคิดอันใดขึ้นมาให้เกิดความเร่าร้อนใจจนอยู่เป็นสุขไม่ได้นอนไม่หลับกระสายกระสับกลัดกลุ้มใจจนผูกคอตายกินยาตายนั่นมันตกนรกดิบตั้งแต่เดี๋ยวนี้ไปแล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรมากว่าถ้าผูกคอตายกินยาตายเผาตัวตายเดี๋ยวนี้มันก็ตกนรกตั้งแต่เดี๋ยวนี้แง่ๆเลยทีนี้ถ้าเกิดโลภขึ้นมาโลภชนิดที่ไม่รู้จักอิ่มไม่รู้จักพอแม้แต่จะมีเงินเป็นพันล้านก็ยังมีความโลภหิวโหยอยู่ขนาดนั้นมันก็เป็นเปรตในชั่วโมงนั้นนาทีนั้นเป็นมนุษย์สเปโตตัวเป็นมนุษย์จิตใจเป็นเปรตหิวกระหายไม่รู้จักอิ่มเขาเขียนภาพเปรตตัวใหญ่ๆเท่าภูเขาท้องเท่าภูเขาปากเท่ารูเข็มคิดดูว่ารูเข็มดูก็มาหาภูเขาเมื่อไหร่มันจะพอมันก็โลภจนเป็นโรคประสาทมีเงินพันล้านมันก็ยังจนอยู่ดีๆนะแล้วบางทีเขาเรียกว่าเวมานนี่กับเปรตเวมานนี่กับเปรตในเปรตวัตถุพุทธกนิกายเล่มที่26 27หาดูเถิดเยอะแยะเปรตอยู่บนวิมานบนดวงตะวันไม่พอขอตายมาเกิดเป็นมนุษย์เพื่อจะทำบุญมากๆให้มันรวยให้มันร่ำรวยกว่าวิมานที่เป็นอยู่อย่างนี้ก็เรียกว่าวิมานนี่กับเปรตทุกวันนี้มีเงินพันล้านไม่พอหิวกระหายเป็นวิมานนี่กับเปรตอยู่ในวิมานเปรตติดแอร์ตกนรกติดแอร์เมื่อไม่ได้ดังใจเปรตก็ตกนรกเล่าร้อนในที่สุดตกนรกติดแอร์ยังไม่พอเป็นสัตว์เดรัจฉานติดแอร์ติรัจฉานโนแปลว่าขวางความคิดความเห็นอะไรมันขวางความถูกต้องความดีความงามขวางสวรรค์ขวางนิพพานขวางบ้านขวางเมืองเมื่อตนเองโลภมากเป็นเปรตอยู่ในห้องแอร์มีใครมาขัดขวางไม่พออกพอใจความโลภของตนเองมันจะไม่ได้ดังใจมันก็โกรธขึ้นมาจะจัดมันก็เอาจ้างมือปืนไปฆ่าเขาโดยไม่มีความเมตตาปราณีมันเป็นสัตว์เดรัจฉานซึ่งจะฆ่าใครก็ได้ไม่นึกกลัวบาปกลัวกรรมอะไรอย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นติรัจฉานติดแอร์อยู่ในห้องแอร์จิตใจมันขวางการกระทำมันขวางติรัจฉานแปลว่าขวางชอบใจลูกเขาเมียใครมีเงินมีทองซื้อถ้าซื้อไม่ได้มีใครมาขัดขวางก็จ้างเขาฆ่าทิ้งเนี่ยขัดผลประโยชน์กันมีใครมาขัดผลประโยชน์จ้างฆ่าเป็นเจ้าพ่ออย่างนี้ก็เจ้าพ่อเดรัจฉานอยู่ในห้องแอร์หลังจากทำชั่วอย่างนี้แล้วมันก็เป็นอสุรกายติดแอร์อยู่ในห้องแอร์นั่นเป็นอสุรกายแปลว่าไม่สุรกาหารกายะหมู่เราที่ไม่กล้าหาญขี้ขลาดหวาดกลัวนั่งอยู่ในห้องแอร์นั่งอยู่ในรถเก๋งติดแอร์อยู่ในท่าอากาศยานจะขึ้นเครื่องบินติดแอร์ก็หวาดกลัวต่อความชั่วที่จ้างไปฆ่าเขาที่ไปทำอะไรเขาไว้ขัดผลประโยชน์เมื่อกลัวมากๆก็จ้างมือปืนเป็นฝูงๆล้อมหน้าล้อมหลังอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นอสุรกายขี้ขลาดหวาดกลัวกลางคืนก็หวาดกลัวมากๆไปไหนไม่ได้ขับมารีบนอนบ้านใหญ่โตโอ้อาอยู่ในห้องแอร์แต่ก็กระสับกระส่ายเร่าร้อนนอนอยู่ในห้องแอร์เอาผ้าขาวม้ามาเช็ดเหือ นี่เป็นเราคิดดูนะตกนรกติดแอร์เป็นเปรตติดแอร์เป็นสัตว์เดรัจฉานติดแอร์เป็นอสุรกายติดแอร์ในที่สุดกลัวบาปกรรมที่ตนเองทำไว้เบียดเบียนคนอื่นเข้าไว้ทั้งทางตรงทางอ้อมจ้างบริวารมือปืนแห่เป็นขโยงตีไม่ดีไปไหนมาไหนถูกดักฆ่าวางกับระเบิดบ้างรอบยิงกันบ้างใช้รีโมทคอนโทรลสมัยใหม่ทำในที่สุดก็ตายติดแอร์อีกตกนรกติดแอร์ต่อไปอะไรพวกเนี้ยนี่เราจะเห็นได้ว่าชั่วจิตดวงหนึ่งนะมันก็เป็นอย่างนี้อย่างสมมติว่ากลางคืนมาดึกๆมานั่งตื่นขึ้นมาไหว้พระนั่งสมาธิภาวนาจิตใจสงบอ่อนโยนใสแจ๋วเหมือนน้ำที่ไม่มีความขุ่นมัว
ก็เกิดจิตใจอ่อนโยนเมตตาปราณีเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายโอ้เกิดมาไม่เหมือนกันมีกรรมมีเวรคิดสงสารเมตตาอยากจะช่วยเหลือเจือจุนใครมาด่ามาว่าไว้ในอดีตก็นึกสงสารแผ่จิตเมตตากระทบกระทั่งกันก็จะได้มีเวรมีกรรมใครมั่งมีสีสุขร่ำรวยก็ชื่นชมยินดีเป็นความสำเร็จของเขาการกระทำของเขาเป็นบุญของเขายินดีอย่างนี้ก็เกิดเป็นพรหมมีพรหมวิหารในชั่วโมงนั้นพอสว่างมาก็รู้จักอยากจะทำบุญสุนทรทานตักบาตรมีความรับผิดชอบต่อโลกต่อผัวเมียอายชั่วกลัวบาปจูเป็นเทวดาเป็นมนุษย์ผู้มีจิตใจสูงสายมาอยากจะรวยเป็นเล่นการพนัน มันก็กลายเป็นมนุษย์สติราชาหนอคิดขวางโง่ว่าจะรวยไม่คิดว่าเขาก็จะมารวยมาเอาเปรียบเราเล่นไปเล่นมาเงินมันหมดก็โกงกันนั้นกลับมาบ้านทะเลาะกันกับเมียตีกันหัวร้างข้างแตกตัวนี้ก็เป็นยักษ์ขีนี่เป็นยักษ์โคโนขึ้นมามันอยู่ในจิตดวงเดียวเนี่ยลองคิดเดี๋ยวให้ดีเนี่ยคอยเข้าใจอย่างนี้ที่นี่เราควรจะเอาอย่างไรเมื่อเข้าใจอย่างนี้พระพุทธเจ้าของเราท่านจึงตรัสไว้ว่าสัมมาทิฏฐิสมาทานังสัตตังคัจฉันติสุขติงเมื่อถึงพร้อมด้วยความเห็นอันถูกต้องแล้วสัตว์ทั้งหลายก็จะไปสู่สุขติและตรงกันข้ามว่ามีคำว่ามิจฉาทิฏฐิสมาทานังสัตตังคัจฉันติทุกขติงเมื่อมีความเห็นผิดสัตว์ทั้งหลายก็ไปสู่ทุกขติข้าทำนองคนโบราณบอกว่าเห็นของหายเป็นดีมีค่าเห็นดันดาวดองกวงว่าแปลนเห็นกงจักเป็นดอกปัวเห็นหางเป็นหัวเห็นดีเป็นชั่วเห็นชั่วเป็นดีอย่างนี้เรียกว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิเห็นผิดก็เลยพูดผิดทำผิดก็ได้รับผลออกมาคือความทุกข์ความเร่าร้อนมันก็ไปสู่ทุกขติเมื่อใดมีความเห็นอย่างถูกต้องมันก็คิดถูกแล้วมันก็พูดถูกมันก็ทำถูกมันก็ได้ผลออกมาในทางที่ถูกคือความสุขไปไหนก็สุขใจอยู่คนเดียวก็สุขใจในที่รับที่แจ้งอย่างนี้มันก็ไปดีมาดีไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนผู้อื่นนี่เรียกว่าสุขติระดับหนึ่งระดับศีลธรรมที่นี่เรามาดูสุขติชั้นสูงที่เรียกว่านิพพานสมบัติเราเข้าใจทุกขติสุขติดีแล้วเราก็มาถึงสุขติชั้นสูงนี่ก็คือนิพพานสมบัติคือเข้าถึงความดับลงแห่งความทุกข์ที่เรียกว่านิพพานนั่นนิพพานนั้นไม่ใช่ตายเน่าเข้าโลงไม่ใช่การตายของพระอรหันต์ตายทางร่างกายนิพพานนั่นคือกิเลสตายความเร่าร้อนแห่งจิตใจที่จะผลักดันออกมาเป็นคำพูดเป็นการกระทำให้ได้รับผลความเร่าร้อนเป็นทุกขตินั่นมันดับไปมันตายไปมันไม่มีเหลือในจิตในใจมันก็เลยเรียกว่านิพพานสมบัติเป็นสุขติที่สูงสุดที่นี่เราจะทำอย่างไรก็มาควบคุมจิตดวงนี้จิตดวงเดียวอันนี้แหละเรามารู้จักมันให้มันเป็นสัมมาทิฏฐิสมาทานังสัตตังคัจฉันติสุขติงเข้าถึงสัมมาทิฏฐิความเข้าใจอย่างถูกต้องสัตว์ก็จะไปสู่สุขติถูกต้องอย่างไงถูกต้องทุกขั้นตอนแห่งวิวัฒนาการของชีวิตรู้ความจริงสิ่งที่จะต้องรู้และความถูกต้องสิ่งที่จะต้องกระทำลงไปนะเพราะนั้นทั้งสุขติและทุกขติความวนเวียนอันนี้มันอยู่ในจิตดวงเดียวสุขติในมนุษย์สมบัติก็ดีสุขติในสวรรค์สมบัติก็ดีมันยังไม่ปลอดภัยเมื่อเป็นเทวดาได้ก็ตกนรกได้เหมือนกันเมื่อหมดบุญก็บาปโผล่ขึ้นมาเมื่อหมดสุขติก็
มีทุกขติโผล่มาหมดทุกขติก็วนไปสู่สุขติอันนี้ยังเป็นวนเวียนยังเป็นสังสาระยังเป็นวัฏฏะระหว่างกามภพรูปภพอรูปภพมันหนีไม่พ้นนรกสวรรค์วนเวียนแม้แต่ในจิตดวงเดียวเนี่ยดูให้ดีๆเวลาใดเกิดความดีใจเกิดขึ้นความเสียใจมันก็ตายเมื่อใดเกิดความเสียใจเกิดขึ้นความดีใจมันก็ตายเมื่อใดความสงบเกิดขึ้นความวุ่นวายมันก็ตายไปเมื่อใดความวุ่นวายเกิดขึ้นความสงบมันก็ตายไปเมื่อใดความเยือกเย็นเกิดขึ้นความเร่าร้อนแห่งจิตใจมันก็ตายไปเมื่อใดความเร่าร้อนเกิดขึ้นความเยือกเย็นมันก็ตายไปมันเป็นคู่กันอยู่อย่างนี้เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าของเราท่านจึงบอกว่าโยอิทะมัจฉังปวิเจยะคันหติสเวนโรเสธมุเปติฐานังบุคคลใดนรชนใดเลือกถือเอาส่วนที่เป็นกลางไว้ได้บุคคลนั้นนรชนนั้นย่อมถึงฐานะอันประเสริฐอันนี้มันมีนะไม่ใช่มันไม่มีอัตถิภิกขเวตถายตนังภิกษุทั้งหลายมีอยู่นะมีอยู่อายตนะนั้นมีอยู่ไม่ใช่มีอยู่ในดินในน้ำในไฟในลมในอากาศในวิญญาณไม่ใช่มีอยู่ในดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาราน้อยใหญ่ที่ตรงนั้นสัมผัสได้เมื่อวิญญาณจิตนี่แหละมันมีชื่อหลายชื่อจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างพระพุทธเจ้าของเราท่านเรียกว่าอันเดียวกันไว้เข้าใจดีๆนะท่านบอกว่ามันเป็นอันเดียวกันนะทั้งจิตทั้งมโนทั้งวิญญาณที่เราพูดกันอยู่ทุกวันนี้มันเป็นภาษาบาลีเป็นไวยพจน์แก่กันและกันยันจะโคเอตังภิกขเววุจติจิตตังอิติปิมโนอิติปิวิญญาณังอิติปิตังรัตติยาจะทิวะสัสจะอัญญะเทวะอุปจติอัญญังนิรุสติท่านพูดอย่างเงี้ยดูก่อนภิกษุทั้งหลายปุถุชนผู้ไม่ได้เรียนรู้เขาไปยึดถือร่างกายว่าเป็นตัวตนนี่ยังดีสักกว่าไปยึดจิตถ้าเราตถาคตเรียกร่างกายอันประชุมลงแห่งมหาภูตรูปว่าจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างทำไมเงี้ยจิตตังอิติปิจิตบ้างมโนอิติปิมโนบ้างวิญญาณังอิติปิวิญญาณบ้างตังรติยาจะเทวสัจจะอัญญะเทวะอุปชติอันอย่างนิรุชติดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปทั้งกลางวันและกลางคืนเนี่ยค่อยเข้าใจเงี้ยเพราะฉะนั้นเมื่อวิญญาณก็ดีจิตก็ดีมโนก็ดีคืออันเดียวกันเนี้ยหลุดออกไปจากความแอบอิงอาศัยไม่เป็นเจ้าของสิ่งใดอย่างนี้วิสังยุตโตภาคออกไปหลุดออกไปไม่เป็นเจ้าของทั้งบุญและบาปทั้งดีทั้งชั่วนี่มันหลุดออกไปตรงนั้นน่ะท่านบอกว่ามีอยู่เป็นที่ดับลงแห่งสุขที่ดับลงแห่งทุกข์เสวันโตทุกขัสสะที่นั่นเป็นที่ดับลงแห่งทุกข์เรียกว่านิพพานทีนี้เมื่อเรารู้แล้วว่าชีวิตเนี่ยการเดินทางของชีวิตของจิตดวงเดียวอันนี้แหละมันไม่รู้จักจบจากสิ้นถ้าหากมันไม่เห็นทางที่จะหลุดพ้นไปได้ทั้งสุคติทั้งทุกขติก็เลยวนเวียนอยู่ตรงนี้อันหนึ่งเกิดขึ้นอันหนึ่งดับไปสุคติเกิดขึ้นทุกขติดับไปทุกขติเกิดขึ้นสุคติดับไปเพราะฉะนั้นเราก็เลยมาควบคุมตัวเนี้ยควบคุมตัวจิตเนี่ยไม่ให้มันเกิดขึ้นซะถ้ายังไม่แก่กล้าไม่เก่งไปก็อย่าให้ทุกขติมันเกิดขึ้นให้สุขติมันเกิดขึ้นบ่อยๆในจิตในใจของเราคือให้มันคิดดีให้มันพูดดีให้มันทำดีถ้ามันคิดชั่วขึ้นมาก็ควบคุมมันด้วยสติสัมปชัญญะด้วยสมาธิให้มันระงับไปปชหติวิโนเทติพยันติกโรติอนะภาวังคาเมติละเสียบรรเทาเสียให้มันถึงซึ่งความตั้งอยู่ไม่ได้เร็วเท่าไหร่ยิ่งดีพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าให้มันเหมือนคนเราบ้วนน้ำลายทิ้ง ท่านบอกว่าเสยยถาปิพลวาปุริโสดูก่อนภิกษุทั้งหลายเหมือนบุรุษผู้มีกำลังชิวหักเคละปินตังสังยูหิตวาเอาลิ้นเนี่ยตะล่อมน้ำลายเข้ามาไว้ปลายลิ้นเสีย
หลังจากนั้นก็ถ่อมทิ้งอัปปกเลนะวัมเมยะถ่อมทิ้งบ้วนทิ้งอย่างง่ายพูดง่ายๆว่ามันคิดชั่วขึ้นมาก็ถ่อมทิ้งอย่างนี้เหมือนถ่อมน้ำลายในทิ้งง่ายๆอย่างนี้มันก็จะไม่ตกนรกไม่ไปสู่ทุกขติได้นานใกล้เข้ามาอีกทีนึงว่าควบคุมการเดินทางของจิตอย่าให้มันเกิดความโลภความโกรธมากนักยาวนักมันจะตกนรกนานมันจะเป็นเปรตนานเป็นอสุรกายนานเป็นสัตว์เดรัจฉานนานให้มันขึ้นสวรรค์นานๆไปสู่สุคตินานๆโกรธมาชั่วโมงนึงมันก็ตกนรกชั่วโมงนึงจุดไฟเผาตนเองชั่วโมงนึงเราก็ให้มันโกรธน้อยๆโกรธมา5 นาทีให้มันตกนรกเพียง5 นาทีแล้วก็รีบขึ้นมาอย่าอยู่มันนานโกรธทีมันร้อนหัวใจโลภมาทีนึงโลภมาเป็นชั่วโมงมันก็เป็นเปรตเป็น1 ชั่วโมงหลงมาทีนึงมันก็เป็นสัตว์เดรัจฉานไปทีนึงโกรธ5 นาทีตกนรก5 นาทีอย่างนี้เป็นยักษ์ไป5 นาทีโลภมา5 นาทีมันก็เป็นเปรตไป5 นาทีหลงมา5 นาทีเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานไป5 นาทีเพราะเหตุนั้นเราก็เลยควบคุมจิตดวงนี้แหละให้มันไปในทางที่ดีครับมันสุขตินั่นเห็นไหมล่ะที่พูดมาเมื่อกี้เนี่ยนะมันเป็นอย่างนั้นแหละเพราะเหตุนั้นโลกนี้ก็ดีโลกหน้าก็ดีทุกขติก็ดีสุขติก็ดีสวรรค์ก็ดีนรกก็ดีนิพพานก็ดีอยู่ในจิตดวงเดียวดวงนี้แหละควบคุมมันให้ดีๆด้วยสติสัมปชัญญะสมาธินิพพานก็มีปรากฏโฉมหน้าอยู่ตลอดกาลคือเวลาใดจิตมันว่างไม่มีโลภะโทสะโมหะเวลานั้นมันก็นิพพานโดยเราไม่รู้จักก็ได้ซึ่งภาษาพระท่านว่าสมัญญาอิกานิพพานชั่วสมัยหลุดพ้นไปจากโลภะโทสะโมหะชั่วขณะหนึ่งคณิกะนิพพานแล้วก็มีโลภะโทสะโมหะมาอีกตกนรกป๋อมแปมลงไปถ้าโกนนานทั้งวันมาตกนรกทั้งวันโลภทั้งวันเป็นเปรตอยู่ทั้งวันหลงทั้งวันก็เป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานอยู่ทั้งวันถ้ารู้จักควบคุมน้อยลงไปมันก็เป็นมนุษย์ได้มันเกิดมีความสุขใจเพลิดเพลินใจอยู่มันก็เป็นเทวดาเพราะเห็นนรกมันจึงมีหลายลุมมีลุมน้อยมีลุมใหญ่มีมหาโลรุวะนรกหลุมใหญ่ก็มีหลุมน้อยๆก็มีคือตกน้อยมีสติสัมปชัญญะนานเท่าไหร่มันก็ควบคุมได้อย่างรวดเร็วแทนที่จะโกรธหัวฟัดหัวแหว่งหน้าหัวฟัดหัวเวียงหน้าดำคล้ำเครียดอยู่เป็นทั้งวันทั้งคืนอย่างนี้มันก็โกรธได้เพียง5 นาทีเร็วเข้าก็2 นาทีเร็วเข้าก็1 นาทีครึ่งนาทีบ้วนมันทิ้งเหมือนน้ำลายถ่อมทิ้งอย่างนี้พระพุทธเจ้าบอกไม่มีอะไรเลิศไปกว่านี้ถ้าสามารถควบคุมให้มันระงับไปได้อย่างรวดเร็วเหมือนกับกระพริบตาอุมมิเลยะอุมมิเลตวาวานิมิเลยะนิมิเลตวาวาอัปปกเลนะอัปปกสิเรนะท่านบอกว่าเหมือนกระพริบตาลืมตาหลับตาลืมตาหลับตาเร็วเอวังสีขังเอวังตุวัตังได้รวดเร็วได้ฉับพลันดังนี้เหมือนกับกระพริบตาอย่างนี้เนี่ยท่านบอกว่าจึงถือว่าเป็นการควบคุมจิตฝึกอินทรีย์ได้ไม่มีอะไรยิ่งไปกว่าถ้าสามารถทำอย่างนี้บ่อยเข้ามันก็จะเป็นความเคยชินมันก็ไม่ต้องไปตกนรกนานเข้าก็ไม่ต้องตกละห่างกันไปเดือนนึงอาจจะตกนรกน้อยสักครั้งหนึ่งอะไรทั้งนี้เอาไปเอามาก็ปีนึงสักครั้งหนึ่งก็ห่างเหินกันออกไปเป็นอริยะไกลจากข้าศึกคือโลภะโทสะโมหะไกลออกไปมีมากก็น้อยลงพวกที่มันมีน้อยก็ตายไปเลยไม่มีอาหารคือไม่ป้อนมันไม่พามันโกรธมากไม่พามันโลภมากไม่พามันหลงมากควบคุมมันอยู่มันผอมมันขาดอาหารมันจะตายไปจะพูดอย่างนี้พูดมันง่ายนะแต่เวลาทำนั้นจะต้องฝึกฝนมีสติมีสัมปชัญญะมีสมาธิมันไม่มีอะไรดีไปกว่านี้ดอกท
ขอให้ท่านทั้งหลายลองคิดดูว่าถ้ามันไม่ตกนรกในวินาทีนี้ในชั่วโมงนี้ในชีวิตนี้ในชาตินี้ก็ไม่ต้องไปกลัวว่ามันจะตกในชาติหน้าที่เลยไปกว่านั้นอีกมันก็จะได้เห็นจิตนั้นมันไม่มีมากมายก่ายกองอะไรหรอกทางภาษาอภิธรรมครูบาอาจารย์ฝ่ายอภิธรรมท่านเป็นผู้ฉลาดท่านเป็นผู้มีความรู้ปราดเปรื่องท่านก็แยกออกมาให้จิตมันมากเจตสิกมันมากที่เราลองมารู้จักมันเนี่ยการเดินทางของจิตการเดินทางของใจที่ไปสู่สุคติทุกติมันก็มีอยู่ในจิตนี่ในเจตสิกนี่ในรูปนี่เนี่ยถ้าว่าจิต89ดวงก็ดี121ดวงก็ดีนั่นเป็นการพูดถึงคุณลักษณะของมันลักษณะของมันนั่นน่ะจิตนั้นความจริงพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าอันเดียวจิตตังอิติปิมโนอิติปิวิญญาณังอิติปิจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างนั่นน่ะอันเดียวท่านบอกที่มันรวมลงในมหาภูตโลกนี้ยาวะเทวะอันยังอุปชติอันยังนิรุชติเมื่ออันหนึ่งเกิดขึ้นอันหนึ่งก็ดับไปไม่ใช่มันจะเกิดพร้อมกันเป็น90อันเป็น100อันโกรธเกิดขึ้นรักมันก็ตายไปรักเกิดขึ้นโกรธเกลียดเกลียดชังมันก็ตายไปที่เราก็ควบคุมมันเป็นคำง่ายๆในภาษาอภิธรรมท่านบอกว่าจิเจรุนิจิเจรุนิจิตเจตสิกรูปนิพพานนะครับมาทำความเข้าใจหน่อยก็จะเป็นการดีจะได้ควบคุมจิตตรงนี้ไม่ว่าจิตเจตสิกรูปนิพพานก็หมายถึงกายนี้แล้วก็จิตแล้วก็สิ่งที่มาผสมลงมาในจิตที่เรียกว่าเจตสิกเขาพูดภาษาอังกฤษซะหน่อยว่ารูป body นี่เรียกว่า form เนี่ยคือร่างกายเนี่ยตั้งที่นี่อันประกอบไปด้วยดินน้ำไฟลมเนี่ยใครๆก็รู้ที่มันก็มีจิตเจตสิกจิตก็คือใจไม้ภาษาฝรั่งว่าไม้ทีนี้เจตสิกนั่นก็คือสิ่งที่มาประกอบเข้ากับใจชื่อว่า mental factor ในช่วยฟังให้ดีว่ามันมีจิตดูเฉยๆมันไม่มีความโลภความโกรธความหลงความรักความชังมันมีแต่ความรู้เย็นรู้ร้อนรู้อ่อนรู้แข็งรู้มืดรู้แจ้งรู้สว่างนี่เป็นความรู้ธรรมดาแต่มันมีอะไรผสมลงว่ามืดไม่ดีแจ้งดีมีเย็นไม่ดีหรือว่าร้อนไม่ดีเย็นดีอย่างนี้แข็งไม่ดีอ่อนดีอย่างนี้มันมีดีมีไม่ดีมีชอบใจไม่ชอบใจสิ่งนี้ปนเข้ามาในจิตเนี่ยเรียกว่าเจตสิกหรือว่า mental factor เจตะก็จิตนั่นแหละอิกะเจตสิกะอิกะประกอบไปกับจิตเพราะนั้นถ้าเราเพิกเจตสิกนี่ออกไปมันก็มีแต่จิตล้วนเพราะเหตุนั้นเราก็เลยมารู้จักว่าในตัวของเรามี4อันอันเนี้ยมีจิตเจตสิกรูปนิพพานมีกายมีใจมีส่วนอารมณ์ที่มาผสมใจแล้วก็มีความดับลงคือสิ่งที่มาผสมกับใจนั้นดับลงไปแล้วก็ดับความยึดมั่นถือมั่นในรูปดับความยึดมั่นถือมั่นในจิตมันก็มีอยู่เรียกว่านิพพานนั่นแปลว่าดับแปลว่าเย็นสาลีกุลังสุนิพุตังข้าวต้มสาลีได้เย็นลงแล้วถ้ามันยกลงมานานๆเนี่ยคำพื้นบ้านที่พูดกันว่าเย็นกายดับเย็นลงไปจิตดับเย็นลงไปเจตสิกความคิดปรุงแต่งที่เข้ามาทีหลังเนี่ยมาผสมลงกับจิตนั้นนะคือความดับลงไปของมันเรียกว่านิพพานมันเหมือนกับน้ำใสๆซึ่งยังไม่มีสีอะไรสีที่เข้ามาผสมในน้ำเป็นสีแดงสีเขียวให้น้ำแดงน้ำเขียวตัวสีนั่นแหละคือตัวเจตสิกหรือจะพูดอีกทีหนึ่งก็คือกายเนี่ยคือเครื่องยนต์เครื่องเจเนเรเตอร์เครื่องกำเนิดไฟฟ้าที่ต่อมาจิตนี่ก็คือ
ตัวกระแสไฟฟ้าตัวกระแสไฟฟ้าทีนี้ก็ตัวเจตสิกนี่ก็คือสิ่งที่ผสมเข้ามาในไฟฟ้าที่สว่างจ้าอย่างเครื่องฉายหนังร่างกายคือรูปเนี่ยเป็นเจเนเรเตอร์เอนจินเป็นเครื่องยนต์ที่ปั่นไฟให้เกิดขึ้นจิตก็อาศัยอยู่ในร่างกายคือไฟที่อาศัยอยู่ในเครื่องยนต์อยู่ในมอเตอร์ที่เครื่องยนต์มันปั่นแล้วมันก็สาดจ้าออกไปเป็นไฟใส่เข้าไปในจอเนี่ยมันจะเป็นไฟว่างๆไม่มีรูปมีร่างอะไรส่วนเจตสิกมันก็เหมือนฟิล์มหนังที่ฉายที่ม้วนออกมาแล้วภาพของจิตที่มันสว่างเฉยๆไม่มีรูปมีร่างไม่มีอะไรมันกลับไปถูเข้ากับฟิล์มนั่นมันก็สาดเอาผ้าเข้าไปใส่จอก็เลยกลายเป็นเรื่องเป็นราวมีรูปมีร่างขึ้นมาเห็นไหมทีนี้ถ้าเกิดว่าไฟนั่นมันดับเจตสิกมันดับไปหมดม้วนฟิล์มไปเสียมันก็เหลือแต่จอสว่างว่างโพลงกับไฟที่สว่างเมื่อเครื่องยังติดอยู่อย่างนี้เมื่อเครื่องมันดับไปไฟมันก็ดับด้วยกายแตกสลายไปจิตมันก็ดับไปแต่ในความดับของมันนั้นมันก็ไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่นั้นมันก็จะต้องต่อไปของมันแต่ก็ไปตามประสาเส้นทางของมันเมื่อมันยังไม่ถึงที่หลุดพ้นมันยังไม่พบวงจรเปิดมันยังมีตัณหามีอุปาทานมีภพมีชาติมันก็จะเอาของมันไปก็ไปประจุเข้ากับกระแสใหม่ของมันไปอย่างนี้ถ้าเข้าใจเรื่องจิตเจตสิกรูปนี่มาทำความเข้าใจกับเรื่องนี้กันให้ดีๆมันก็จะกระจ่างขึ้นแล้วก็จะได้พยายามปฏิบัติเพื่อดับความทุกข์ในจิตดวงนี้ให้จิตดวงนี้ไปสู่ความดับทุกข์หลุดพ้นไปจากวงจรปิดที่จะต้องวนเวียนอยู่ในสุขติและทุกขติที่จิตนี้มันคืออะไรมารู้จักจิตซะก่อนเพราะว่ากายนี้เราก็รู้จักอยู่แล้วคือตั้งอยู่ให้เห็นดินน้ำไฟลมเนี่ยเมื่อรู้จักจิตก็จะรู้จักเจตสิกเข้ามาจิตนี้คืออะไรถ้าจะพูดง่ายๆก็เหมือนไฟฟ้าดังกล่าวแล้วไฟฟ้ามันคืออะไรไม่ต้องถามขอให้รู้จักว่าไฟฟ้าเนี่ยทำกำเนิดขึ้นมาได้อย่างไรมันมีขดลวดอยู่ในมอเตอร์มันหมุนเท่าไหร่รอบมันก็สปาร์คเป็นไฟออกมาอย่างไรมันเป็นธรรมชาตินั่นเมื่อมันมีพลังงานแล้วก็ใช้งานได้หลายสิ่งหลายอย่างทำให้เป็นพัดลมก็ได้เป็นตู้เย็นก็ได้เป็นเครื่องต้มน้ำร้อนก็ได้เป็นเครื่องปั่นน้ำแข็งก็ได้เป็นเครื่องดูดน้ำก็ได้อะไรต่างๆสารพัดแต่ก็คือพลังงานอันเดียวจิตนี้ถ้าทดได้ให้มีกำลังมากรวมกันเข้าเป็นสมาธิกล้าขึ้นทำประโยชน์ได้เยอะใช้ถูกก็ดีไปใช้ผิดก็พินาศย่อยยับกันไปเพราะฉะนั้นจิตนี้พระพุทธเจ้าของเราท่านตรัสว่ามันไม่มีรูปร่างตัวตนทูรังคมังเอกะจรังอาสะรีรังโคหาสยังเยจิตังสัญญมิสันติโมกันติมาระพันธนังจิตนี้ท่องเที่ยวไปไกลจิตนี้ไปดวงเดียวจิตนี้ไม่มีรูปร่างอาศัยอยู่ในถ้ำแล้วก็วงเล็บไว้ด้วยว่าคือร่างกายนี้ผู้ใดตามรักษาจิตของตนผู้นั้นจะพ้นจากบ่วงแห่งมารก็คือลากลงสู่ทุกขติบ้างสุขติบ้างอยู่เนี่ยไม่หลุดไปได้ถ้าหลุดไปได้พ้นจากบ่วงแห่งมารก็ไปสู่วงจรเปิดคือพ้นวัฏฏะไม่ติดอยู่ในวงกลมๆไอ้วงกลมๆนี้มันไม่รู้จักจบจากสิ้นจะว่าสั้นหรือยาวยาวก็ยาวสั้นก็สั้นถ้าตัดออกไปมันก็สั้นนี่เป็นอย่างเนี้ยมันมีที่จะตัดวงจรของมันอยู่คือการทำให้จิตนี้หลุดออกไปปล่อยวางไม่เป็นเจ้าของแม้แต่สิ่งที่เรียกว่าจิตและเจตสิกรูปแล้วมันก็ไปสู่นิพพานทีนี้อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องมาทำความเข้าใจเพื่อจะควบคุมตัวจิตที่มันเป็นวงจรให้ไปสู่สุขติทุกขติอยู่นี่แล้วเราไม่รู้จักจบจากสิ้นมาดูคำว่าทูรังคมังจิตนี้ท่องเที่ยวไปไกลยังไงอยู่ตรงไหนคิดไปไหนก็ได้ที่มันเคยไปอยู่ตอนนี้คิดไปอเมริกาเดี๋ยวนี้มันก็ถึงเดี๋ยวนี้มันไกลขนาดนั้น
เอกจรังไปดวงเดียวถ้านั่งอยู่ด้วยกันเป็นฝงเป็นร้อยเป็นพันมันก็ไม่ช่วยกันมันไม่ชวนกันคิดไปเถอะเราคิดไปตรงนู้นตรงนี้จิตคนนี้ไปชวนจิตคนโน้นก็ไม่ไปนี่มองในแง่กว้างนะเนี่ยมองใกล้ๆก็คือในจิตเราเนี่ยมันก็เอกจรังมันไปดวงเดียวไปครั้งเดียวมันไม่ไปพร้อมกันเป็นสิบเป็นสาวเป็นร้อยหมายว่าขาความโกรธปุ๊ดออกมาความรักมันก็หยุดปั๊บมันไม่ไปด้วยกันมันเอกจรังเอกแปลว่าหนึ่งจรังไปหนึ่งไปเดียวโดดเดียวรักขึ้นมาปุ๊บโกรธก็ตายปั๊บลบมันไม่มาพร้อมกันมาพร้อมกันได้ไงพอใจเกิดขึ้นปุ๊บไม่พอใจมันก็หยุดปั๊บเนี่ยพอใจมันเอกจรังถ้าไม่พอใจเกิดขึ้นความพอใจก็หยุดปั๊บเนี่ยมันไปทีละอันทีละอันทีละอันจึงเรียกว่าเอกจรังทีนี้อสรีรังไม่มีตัวไม่มีตนนะมันเป็นพลังงานเป็นธรรมชาติที่ประจุไว้อยู่ในนี่แหละทีนี้ก็มาถึงคูหาสยังคูหาสยังนี่มีปัญหาครูบาอาจารย์ฝ่ายวิชาการท่านแปลมาบอกว่าอาศัยอยู่ในถ้ำมันก็ถูกของท่านคูหาแปลว่าถ้ำทีนี้ท่านก็กลัวมันจะผิดพลาดท่านก็เลยควบไว้หมดเลยตีคลุมไว้หมดเลยทำวงเล็บไว้ด้วยว่าคืออัตภาพร่างกายนี้มันก็ถูกของท่านแหละมันจะผิดไปไหนทีนี้เรามาดูว่าถ้ำคูหาสยังนี้อยู่ตรงไหนก็จะเห็นได้ว่าถ้ำนั้นมันคือสภาพที่มีโพรงมีเพดานมีทางเข้าอย่างนี้ถ้าอยู่ในท้องเรานี่เป็นถ้ำหรือไม่มันก็ยังไม่เชิงเท่าไหร่ก็เหมือนเป็นถ้ำแต่ที่เหมือนที่สุดก็คือในหัวกะโหลกสมองเนี่ยเป็นถ้ำเป็นที่อยู่อาศัยของจิตเอาละที่นี่จะขอพูดว่าคูหาสยังนั้นอาศัยอยู่ในถ้ำคือมันสมองเนี่ยอาตมาเขาใช้คำนี้ทำไมจึงเรียกอย่างนี้ถ้าหากท่านทำสมาธิเพ่งลงไปในอารมณ์หายใจหรือเพ่งสมาธิอันใดอันหนึ่งในกรรมฐาน40กองเนี่ยพอเพ่งจิตที่กระจายมันรวมกันเข้ามาหน่อยเข้าท่านจะรู้สึกหนักในสมองทันทีตึกหนักในหัวทันทีหนักเข้าก็ปวดเลยทีนี้นั่นคืออะไรนั่นแหละคูหาสยังความรู้ทั้งหมดที่หล่อล้อมเพ่งลงมาเนี่ยมันไปไหนไม่ได้มันก็อยู่ในที่ของมันคือในบ้านของมันรวมตัวตั้งหลักของมันละนี่คือคูหายังทีนี้มาลองคิดดูว่าเดี๋ยวนี้เราคิดว่าจิตนี่คือใจคือหัวใจถ้าจิตคือหัวใจมันเปลี่ยนหัวใจได้นะทุกวันเนี่ยเปลี่ยนหัวใจได้คนก็ไม่ตายแล้วเปลี่ยนหัวใจแล้วก็ยังจำอะไรต่ออะไรได้เนาะถ้าหากจิตคือหัวใจอยู่ในหัวใจถ้าเปลี่ยนหัวใจแล้วหัวใจดวงเก่าออกไปหัวใจใหม่เข้ามามันก็หลงลืมความรู้อย่างเก่ามันก็หมดไปแม้กระทั่งชื่อตนเองเพราะจิตหัวใจดวงนั้นมันเป็นของคนอื่นอย่างโง่ๆอย่างอาตมาเนี่ยจบป .4 อย่างอาตมานี่ถ้าเปลี่ยนใส่หัวใจด็อกเตอร์อาตมาก็ต้องมีความรู้มากมายก่ายกองเหมือนด็อกเตอร์หรือใครมาเปลี่ยนเอาหัวใจโง่ๆเด็กป .4 อย่างอาตมาไปใส่ซะเขาก็จะต้องมีความรู้โง่ๆอย่างอาตมาเนี่ยแต่นี่มันไม่เป็นอย่างนั้นเมื่อเปลี่ยนหัวใจแล้วเขาก็ยังไม่ตายความรู้ความคิดอะไรต่างๆก็ยังอยู่เนี่ยยังมีสัญญาเก่าสัญญาเดิมอยู่อย่างนี้เนี่ยเราลองดูให้ดีๆนะทีนี้มีใครบ้างที่เปลี่ยนสมองได้ยังไม่มีนายแพทย์คนไหนเปลี่ยนสมองเลยทำอะไรพลิกล็อกหน่อยก็เป็นอัมพาตในสมองเลยพูดไม่ได้นอนหลับไปเลยแม้ไม่ตายก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยมีข่าวหนังสือพิมพ์เรื่องนายแพทย์รัสเซียได้ตัดหัวสุนัขมาต่อกันเข้าสุนัขตัวเดียวเป็น2ตัวต่อเข้าปรากฏว่าสุนัขตัวเดียว2หัวเนี่ยมันแสดงอาการไม่เหมือนกันหัวหนึ่งหัวเดิมมันก็แสดงอาการอย่างเดิมอีกหัวหนึ่งที่หัวมาต่อใหม่เข้ากับเป็นกับเส้นเลือดกับประสาทอะไรเนี่ยเขาทดลองมันก็แสดงอาการของสุนัขตัวเก่านั้นความจดจำอะไรต่างๆอุปนิสัยใจคอ
มันก็เอามาจากสมองความทรงจำเนี่ยลองคิดดูนะไม่มีใครเปลี่ยนสมองได้ทีนี้คำว่าคูหาสยังอาศัยอยู่ในถ้ำคือกายนี้อาตมาอยากจะบอกว่าอาศัยอยู่ในถ้ำคือสมองทีนี้ตัวสมองนี้ไม่ใช่จิตแต่เป็นที่อาศัยอยู่ของจิตเหมือนกับแบตเตอรี่นะอาศัยอยู่ของพลังไฟฟ้าแบตเตอรี่นั้นมีไฟไหมถ้าเอาแบตเตอรี่มาทับหาไฟก็ไม่พบแต่เมื่อเอาขั้วบวกขั้วลบของแบตเตอรี่มาใส่กันทำไมมันช็อตกันเกิดเป็นฟืนเป็นไฟเมื่อเอาแบตเตอรี่นี้เอาไปต่อขั้วเข้ากับรถยนต์กับเครื่องยนต์สตาร์ทมันทำไมจึงหมุนติ้วมีพลังเปิดไฟก็ได้เอาแบตเตอรี่มาต่อเข้าเปิดเป็นไฟก็สว่างจ้าแต่ในขณะเดียวในตัวแบตเตอรี่นั้นไปรื้อหาไฟก็ไม่พบมีแต่แผ่นธาตุมีแต่น้ำมีแต่อะไรชั้นใดก็ชั้นนั้นในสมองเนี่ยไม่ใช่ตัวจิตแต่มีที่รวมพลังงานของจิตพูดง่ายๆว่าเป็นออฟฟิศเป็นสำนักงานที่จิตมันทำงานอยู่ตรงนี้คูหาสยังให้อยู่ในถ้ำอันนี้ที่นี่มันจึงมีลักษณะอาการของสมองกับอาการของจิตอาหารสมองอาหารของจิตก็ผิดแปลกกันไปแต่ก็อาศัยกันนะอาหารสมองก็คือข้าวปลาอาหารที่กินเข้าไปหล่อเลี้ยงสมองให้สมองมีกำลังมีพลังงานมีโปรตีนมีวิตามินได้มีพลังงานคิดด้านสมองส่วนอาหารของจิตก็คือความรู้สึกในจิตใจอย่างปีติความเอิบอิ่มหรือความเป็นสุขในธรรมอย่างนี้ความรู้สึกของวิญญาณนั้นนะเป็นอาหารหรือความสงบที่ละเอียดนั่นเป็นอาหารของจิตเวลาเรานอนหลับสมองไม่ทำงานอะไรนั่นแหละคือจิตมันพักกินอาหารลองไม่ได้นอนจิตก็ไม่มีอาหารทีนี้ถ้าอดอาหารสัก10 วัน20 วันขออภัยอาตมาไม่ใช่คุยอดอาหารมาแล้ว20 วันไม่กินแต่น้ำข้าวปลาอาหารไม่กินปรากฏว่าจิตมันก็ไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยอะไรเลยมันยังแจ่มใสเบิกบานอยู่แต่สมองรู้สึกมันจะเหนื่อยให้มันคิดมันไม่คิดบางครั้งให้มันคิดมันก็ไม่คิดมันเหนื่อยหนักในสมองแต่จิตนั้นมันมีแต่จะกินอาหารของมันคือความสงบเป็นอาหารของจิตเพราะฉะนั้นอาหารของสมองก็คือข้าวปลาอาหารที่กินเข้าไปสมองก็คือกายส่วนที่เป็นรูปแต่มันเป็นที่บรรจุกระแสพลังงานเหมือนกันกับแบตเตอรี่บรรจุไฟในตัวแบตเตอรี่นั้นไม่มีไฟแต่มีพลังงานของไฟถ้าเอาขั้วบวกขั้วลบมาต่อแต่อาหารของแบตเตอรี่ไม่ใช่ไฟอาหารของแบตเตอรี่ก็คือน้ำกัน น้ำกรดแผ่นธาตุเติมน้ำกันเติมน้ำกรดไปแต่ทำไมแบตเตอรี่ยังเพิ่มน้ำเพิ่มพลังงานขึ้นเมื่อมีอะไรมาชาร์จเพิ่มขึ้นเหมือนกันอาหารของสมองข้าวปลาอาหารแต่จิตที่บรรจุพลังงานอยู่ในสมองนั้นมันกับกินความสงบและความรู้สึกเป็นสุขเอิบอิ่มในวิญญาณในความรับรู้อะไรของมันอยู่นี่เป็นอย่างเนี้ยเพราะฉะนั้นเขาบอกโคหาสยังอาศัยอยู่ในถ้ำอาตมาเขาบอกว่าอยู่ในสมองนี่แหละแต่ตัวสมองนั้นไม่ใช่จิตทีนี้เอามาดูถ้าหากเราทำสมาธิถ้าสมมุติว่าคุณท่านทั้งหลายที่มานี่ลองทำสมาธิไม่นานนักถ้าท่านเพ่งกำหนดสติของท่านสู่อันใดอันหนึ่งล้อมลงไปรวมลงไปท่านจะรู้สึกหนักในหน้าผากหนักในกะโหลกศีรษะท่านจะรู้สึกวิ่งไปวิ่งมารู้สึกยุบยับในสมองนั่นแหละแสดงว่าจิตที่ท่านเพ่งความรู้ทั้งหมดรวมลงไปมันก็เข้ามารวมในที่สำนักงานของมันหลังจากนั้นมันก็จะตีกันละทีเนี้ยนักปฏิบัติธรรมมักจะปวดหัวหนักหัวแก้ไม่ตกบางทีก็เลิกลาล้างไปเลยยอมแพ้กลัวจะเป็นโรคประสาทตายกลัวจะปวดหัวตายกลัวจะระเบิดตายความจริงนั้นคือการเผาความเพ่งตปฏิชายีเพียรเพ่งแผดเผาเนี่ยเผาอะไร
กิเลสตัณหามันได้สะสมมาเป็นแสนชาติพลังงานอันนี้ตายแล้วเกิดแล้วตายมันก็เอาของมันไปมันเหมือนยางของต้นไม้ที่พระพุทธเจ้าบอกยะธาปิอัญญตลังพิชังเขเตวุตังวิโลหติเปรียบเหมือนพืชอย่างใดอย่างหนึ่งที่หล่นลงแล้วในพื้นแผ่นดินย่อมงอกขึ้นได้ปฐวีละสัญจะอาคัมมะสิเนหันจะตะทูพยังอาศัยรสแห่งแผ่นดินและเชื้อในยางแห่งพืชนั้นเอวังขันธาจะธาตุโยชะจะอายตนาอิเมขันธ์ทั้งห้าธาตุทั้งหลายอายตนะทั้งหกก็เหมือนกันเลยเหตุปฏิจจสัมภูตาเหตุพังคานิรุสชะเลเมื่อมีเหตุก็เกิดขึ้นเมื่อเหตุนั้นแตกสลายก็ดับไปหมายความว่าพืชที่มันเกิดนั้นมันเกิดมาจากยางเมล็ดที่มันหล่นลงจากต้นของมันนั่นน่ะมันตายหรือมันยังอยู่ถ้าว่ามันตายทำไมมันจึงยังเกิดได้ถ้าว่ามันยังเป็นทำไมมันจึงหลุดออกมามันมีเหตุมีปัจจัยให้มันหลุดแต่ในขณะเดียวกันมันก็มียางของมันนั้นเป็นเชื้อให้มันเกิดเมื่อมันได้ดินอยู่ในดินได้รับความชื้นจากน้ำแล้วมันก็งอกขึ้นมาเมื่อมันงอกขึ้นมาเป็นต้นตัวเม็ดมันก็เน่าไปแต่ต้นใหม่ที่เกิดขึ้นไม่ตายก็เกิดขึ้นชั้นได้ก็ชั้นนั้นจิตก็มียางตัณหาสิเนโหตัณหาเป็นยางเหนียวปุญญะสิเนหาปาปะสิเนหาบาปก็เป็นยางบุญก็เป็นยางในจิตมันก็สะสมกันมาเพราะเหตุนั้นถ้าท่านทำสมาธิปวดหัวหนักแน่นในหัวท่านไม่ต้องกลัวตายเลยแต่อย่าเพ่งนักแรงนักมันต่อสู้กันต่อสู้อะไรกิเลสตัณหาที่สะสมมาโดยเฉพาะเรื่องกามารมณ์ตามที่เป็นเหตุให้เกิดมีลูกมีเต้าในทางเซ็กส์เนี่ยมันอยู่ในนี่แหละเหมือนเขาผ่าเอาต่อมของปลาตัวผู้ใต้สมองไปผสมพันธุ์ตัวเมียสัตว์ก็เหมือนกันคนก็เหมือนกันพวกต่อมแกลนโปรสเตตอะไรต่างๆมันแผลงฤทธิ์แผลงเดชกองบัญชาการใหญ่พอเจอคอนโทรลมันจะตรงนี้เพราะฉะนั้นมันจึงหนักเพราะอะไรมันต่อสู้กันให้มันหนักไปเถอะท่านดูเบาๆดูเข้าดูออกดูข้างนอกดูข้างในเอาตาในดูไม่ใช่ตานอกให้มันถึงที่สุดปวดที่สุดแน่นที่สุดรับรองไม่ตายเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปบางทีอาจจะดับวูบวาบลงไปจากความร้อนก็กลายเป็นความเย็นความร้อนได้พังสลายลงไปคือสิ่งที่สะสมมาเป็นแสนชาตินั้นได้หมดกำลังลงหลุดล่วงแล้วก็นู่นเราไปรวมตัวกันใหม่ข้างล่างอีกตอนนี้ท่านจะพบความเย็นแสนจะเย็นเหมือนเอาน้ำแข็งมาแช่ไว้ในหัวสมองเย็นเข้าไปในรูกระดูกกระเดี่ยวเนี่ยมันตามเข้าไปล่าไปล้างกันประหารกันนี่สติสัมปชัญญะสมาธิมันรวมพลังกันสติอินทรีย์ทั้งหลายเข้าไปเข็นฆ่าไอ้ความเร่าร้อนคือราคะก็ดีโทสะโมหะเหล่านี้ก็ดีมันก็ลดทวบภาพลงไปมันไปตั้งหลักใหม่แล้วก็ตามกันลงไปอย่างนี้ที่นี่มันมีอยู่ลักษณะหนึ่งว่าถ้าหากท่านหนักในหัวแน่นตึ๊บท่านลองเพ่งเบาๆเพ่งไปเพ่งมาไม่ต้องคิดว่าจะไปบรรลุทำอะไรเป็นอะไรเพ่งเล่นๆหัวนานๆเข้าสิ่งต่างๆที่ท่านคิดว่าลืมมันกับปรากฏขึ้นมามันก็เลยเหมือนกับเราลืมของลืมที่เก็บไว้ในบ้านของเราหลังใหญ่ๆวันดีคืนดีเราอยู่กับบ้านเป็นเดือนไม่ได้ไปไหนก็เก็บตรงนั้นกวาดตรงนี้กวาดมาอ้าวเห็นอันนี้นึกว่าหายไปไหนอยู่ตรงนี้เองไม่พบเห็นบ่อยเข้าสิ่งที่มีอยู่ในบ้านก็ไม่ไปไหนสมองที่มันสะสมความจดจำความรู้อะไรไว้ไม่ใช่แต่เดี๋ยวนี้ลองไปถึงตอนเด็กๆนั่งเข้าก็ถึงนู้นน้อยๆยังดูดนมแม่ก็จำได้ขออภัยคงไม่คุยถ้าหากจะพูดว่ามันจำเลยฟากย้อนหลังไปอีกไปจนถึงก่อนที่จะมาเป็นลูกของแม่ของพ่อเป็นลูกของใครมาก่อนมาจากไหนไปจากไหนไม่แปลกประหลาดที่ว่าปุพเพนิวาสานุสติญาณระลึกชาติถอยหลังได้เนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสไว้เกลื่อนไปหมดเลยไปดูในศีลขันธวรรคทีฆนิกายพระไตรปิฎกเล่มที่9ตั้งแต่พรหมชาลสูตรไปจนถึงปายาสิราชัญญะก็ได้เปิดไปเถอะทุกสูตรสามัญญผลสูตรเหล่านี้ท่านจะเห็น
พระพุทธเจ้าท่านพูดถึงคนที่ฟังเทศน์แล้วก็ละกองสมบัติน้อยใหญ่แล้วก็เข้ามาบวชหลังจากนั้นก็สำรวมอินทรีย์สำรวมศีลสำรวมปฏิโมกข์สำรวมอินทรีย์รู้จักโภชเนมตัญญูตาประมาณในการบริโภคหลังจากนั้นก็ชาคริยานุโยคกอบความเพียรเป็นผู้ตื่นมีสติมีสัมปชัญญะหลังจากนั้นก็มีสมาธิเพ่งสมาธิบรรลุฌานที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่เมื่อถึงฌานที่สี่แล้วเธอน้อมน้าวจิตไประลึกชาติถอยหลังได้1 ชาติบัง2 ชาติบัง3 ชาติบัง4 ชาติบัง5 ชาติบัง10 ชาติ20 ชาติ50 ชาติ100 ชาติมีเกลื่อนไปหมดไม่ใช่แปลกประหลาดอะไรเลยเพราะชาติเหล่านั้นมันอยู่ไหนเก็บไว้ในสมองเนี่ยมันไม่ได้ลืมไปไหนเพียงแต่ว่ามันปกปิดทับถมกันไว้มากๆนี่ที่เรียกว่าคูหาสยางอยู่ในถ้ำอันนี้ถ้าท่านทำอย่างนี้ท่านจะไม่รู้สึกแปลกประหลาดหรอกว่าเรื่องระลึกชาติหนหลังได้ชาตินี้มียังไงชาติก่อนชาติหน้าไม่แปลกประหลาดเลยแต่ทีนี้เมื่อพบอย่างนี้มันพูดไม่ออกพอจะไปพูดใครฟังเขาจะว่าบ้าเขาไม่เห็นเหมือนคนตาบอดมาหาอาตมา2 ผัวเมียอาตมาก็ถามซอกแซกถามว่ามาจากไหนเป็นอะไรเป็นหัวหน้าประธานชมรมคนตาบอดภาคตะวันออกเฉียงเหนืออาตมาก็เทศให้ฟังเรื่องบาปบุญคุณโทษเขาก็อยากได้เทปแล้วก็เล่าให้ฟังถามชีวิตเปล่าไปอยู่กรุงเทพโรงเรียนคนตาบอดพญาไทราชวิถี6 ปีไปอยู่เชียงใหม่4 ปีอาตมาก็ถามว่าอยู่เชียงใหม่เป็นยังไงเชียงใหม่เจริญไหมงามไหมเห็นเชียงใหม่ไหมไม่เห็นเชียงใหม่อยู่เชียงใหม่4 ปีไม่เห็นเชียงใหม่อยู่กรุงเทพ6 ปีไม่เห็นกรุงเทพเพราะคนตาบอดคนตาบอดพระอาทิตย์เกิดขึ้น100 ดวงพันดวงก็ไม่เห็นเพราะฉะนั้นคนธรรมดาเรามันจะเกิดมาแสนชาติก็ไม่รู้จักว่าเกิดมาอยู่ไหนเป็นไรเพราะไม่มีสมาธิที่จะเจาะที่จะควบคุมเอาความรู้ทั้งหมดล้างเปิดดูให้มันเห็นว่ามันมาจากไหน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 มันก็จึงเหมือนคนตาบอดไปอยู่เชียงใหม่4 ปีไม่เห็นเชียงใหม่ไปอยู่กรุงเทพ6 ปีไปเห็นกรุงเทพทั้งในกรุงเทพก็มีเชียงใหม่ก็มีนี่เป็นอย่างเงี้ยเพราะนั้นตาบอดก็เชื่อว่าเชียงใหม่มีกรุงเทพมีเหมือนเราเชื่อว่าชาติหน้ามีชาติก่อนมีทั้งที่ไม่เห็นก็เป็นความเชื่อถูกแต่ไม่เห็นแต่ถ้าเห็นจริงๆก็ยิ่งกันแน่นแฟนเข้าไปกว่านั้นเพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกเลยครับว่าคูหาสยางอาศัยอยู่ในถ้ำนี่เป็นอย่างเงี้ยมันนักๆน่วงๆนั่นมันมีแต่ความรู้ที่มันระดมกันลงไปในหัวสมองรับรองไม่กลัวได้ถ้าท่านกลัวท่านก็ทำอะไรไม่ได้แล้วเลิกนี่เป็นอย่างเงี้ยเพราะเหตุนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้เราก็มีสติสัมปชัญญะเพียงพอมาดูจิตดวงนี้ชั่ววินาที1 นาที1 ชั่วโมงนะมันจะคิด108,900ก็ช่างหัวมันเราก็รับรู้มันรับทราบมันว่ามันคิดอันหนึ่งรู้ว่าคิดก็อันหนึ่งตัวคิดนั้นเป็นจิตที่รู้ว่าคิดเนี่ยตัวที่มาให้คิดนั้นคือเจตสิกเหมือนภาพจากฟิล์มถูกไฟที่มันสาดอยู่ตรงๆแล้วภาพมันผ่านไฟเข้ามามันก็เลยสาดเข้าสู่จอเนี่ยตัวที่รู้ว่าคิดมันก็จิตเองตัวที่คิดก็คือเจตสิกมาผสมให้จิตคิดตัวที่รู้ว่าคิดก็คือจิตที่ประกอบไปด้วยสติเอาอย่างนี้ก็แล้วกันได้ยินเสียงก็คือหูที่เป็นผู้ได้ยินแต่จิตนี้เป็นผู้รู้ว่าได้ยินทีนี้เมื่อเราเข้าใจอย่างนี้ได้ยินกับรู้ว่าได้ยินคนละอันเห็นกับรู้ว่าเห็นคนละอันอย่างนี้คิดกับรู้ว่าคิดคนละอันอย่างนี้แล้วก็ปล่อยวางรู้แล้วก็ปล่อยวางพุทธเจ้าจะบอกว่าทิเททิตมัตตังภวิสติสุเตสุตมัตตังภวิสติมุเตมุตมัตตังภวิสติรู้สักแต่ว่ารู้เห็นสักแต่ว่าเห็นได้ยินสักแต่ว่าได้ยินได้ทราบสักแต่ว่าได้ทราบตาได้เห็นหูได้ยินลิ้นจมูกกายได้ทราบสดทราบแล้วก็ใจได้รู้ทุกอย่างก็ให้มันจบลงเพียงแค่รู้นี่มันจะมีอะไรเกิดขึ้นมันก็หลุดออกไปทีนี้เรามาดูขบวนการของการรู้ของจิตมันจะเข้าไปถึงตัวจิตเดิมแท้ที่เรียกว่าตัทหาจิตตังจิตเดิมแท้ที่ภาษาจีนว่าปึ้งซิ่งนั่นเรียกว่าออริจินอลมายที่มันรู้เฉยๆเดี๋ยวนี้มันมาหลายชั้นนอกจากรู้แล้วยังหลงเข้าไปในความรู้หูรู้เสียงต
ตารู้รูปจมูกรู้กลิ่นลิ้นรู้รสกายรู้สัมผัสใจรู้คิดเมื่อรู้แล้วก็หลงไปกับความรู้หลงไปกับรูปกับเสียงกับกลิ่นกับรสทีนี้เราก็มารู้จักใหม่รู้แล้วหลงทีนี้เราก็รู้เข้าไปในความหลงถอยออกมาไม่ต้องหลงมันไม่ต้องหลงกับรูปกับเสียงกับกลิ่นกับรสรู้ว่ามันได้ยินได้เห็นได้ทราบได้รู้แจ้งทีนี้ก็เมื่อรู้แล้วหลงตอนหลังมาแล้วก็รู้ในสิ่งที่หลงต่อมาก็รู้ในตัวความรู้คือรู้เข้าไปในจิตที่มันรู้นี่มันเป็นเพียงการรู้เฉยๆอย่างนี้เจ็บปวดรวดร้าวมาก็รู้ว่านี่คือการเจ็บรู้ว่าเจ็บถ้าใครสามารถรู้ว่าเจ็บรู้ว่าสุขรู้ว่าทุกข์รู้ตัวผู้รู้ตัวผู้รู้ถ้ารู้อย่างนี้ก็วิสังยุตโตนังเวเทติพรากจิตออกมาจากเวทนาตะขาบแมงป่องกัดจะเจ็บไปกี่นาทีถ้ารู้ว่ามันเจ็บมันก็หลุดออกมาจากกันพระอริยเจ้าจึงมีอวิสาขตมนสตาจิตหมดพิษใดๆที่เสียบแทงเพียงแต่รับรู้ตนเองจะตายก็นอนดูตนเองตายเหมือนดูตะเกียงหม้อเหมือนไปเฝ้าคนอื่นกำลังจะตายมันหลุดออกไปตายแต่ตายใจนี่มันก็หลุดชีวิตสมะสีดับกิเลสพร้อมกับชีวิตเมื่อรู้แล้วหนักเข้าจิตมันจะกลับมารู้จักตัวมันที่เรียกว่าอนุโลมมิกญาณสัจจานุโลมมิกญาณญาณที่กลับมารู้ความจริงของมันว่าไอ้ที่ตัวมันไปเที่ยวรู้จักเย็นจักร้อนจักอ่อนจักแข็งจักมืดจักแจ้งจักสว่างโดยไม่ได้ตั้งใจรู้มันเองไม่ขี้เกียจมันคือใครแล้วก็จะรู้จักมันนี่มันคือจิตนี่มันคือวิญญาณนังปริเยยังมันไม่ใช่ใครมันเป็นอนัตตาเป็นธรรมชาติเรียกว่าวิญญาณธาตุเมื่อมันเห็นความเป็นธรรมชาติมันก็อนัตตาไม่มีตัวตนในความไม่มีตัวตนนั้นสภาพที่ไร้ตัวตนก็ไม่มีนัตถิอัตตากุโตนิรัตตังวาเมื่อตัวตนไม่มีเสียแล้วสภาพที่ไร้ตัวตนจักมีมาจากไหนปอกเปลือกล่อนจ้อนลงไปถึงออริจินอลหมายถึงจิตเดิมแท้ถึงตถาจิตตังจิตแท้จิตดังเดิมมันก็ไม่มีตนมีตัวไม่มีใครเป็นเจ้าของมันไม่มีความเป็นเจ้าของไม่แอบอิงอาศัยวิญญาณังอนิสิโตนี่นะจะเมตันนิสิโตวิญญาณังวิญญาณไม่แอบอิงอาศัยจิตไม่แอบอิงอาศัยกิเลสไม่แอบอิงอาศัยเมื่อไม่มีที่พิงที่อิงอาศัยก็ไม่มีที่สั่นที่คลอนไม่มีที่เลื่อนไปไหนมาไหนนี่มันเป็นอย่างนี้ตรงนี้แหละคือยอดสุคติเลยพระพุทธเจ้าของเราท่านบอกว่ามันมีอยู่อัตถิภิกขเวอชาตังอภูตังอากตังอสังขตังโนเจตังภิกขเวอภวิสสะอชาตังอภูตังอากตังอสังขตังนยิทะชาตัสสะภูตัสสะกตัตถะสังขตัสสะนิสรนังปัญญาเยทะถ้าว่าภิกษุทั้งหลายมีอยู่นะมีอยู่ท่านว่าอย่างนี้ธรรมชาติอันไม่เกิดอันไม่เป็นอันปัจจัยไม่ปรุงแต่งมีอยู่ภิกษุทั้งหลายถ้าหากธรรมชาติอันไม่เกิดไม่เป็นปัจจัยปรุงแต่งหรือทำแล้วจักไม่มีแล้วไซการสลัดออกซึ่งธรรมชาติที่เกิดแล้วที่เป็นแล้วปัจจัยทำแล้วปรุงแต่งแล้วจักไม่พึงปรากฏในโลกนี้เลยดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็เพราะเหตุที่ธรรมชาติอันไม่เกิดอันไม่เป็นอันปัจจัยไม่ทำไม่ปรุงแต่งมีอยู่ฉะนั้นการสลัดออกซึ่งธรรมชาติที่เกิดแล้วเป็นแล้วปัจจัยทำแล้วปรุงแต่งแล้วจึงปรากฏธรรมชาติจิตที่ถูกปัจจัยปรุงแต่งคือตัวกิเลสตัณหาอุปาทานที่เข้ามาที่เรียกว่าเจตสิกนั้นมันปรุงแล้วแต่งแล้วมันมีอยู่ที่มันไม่ปรุงไม่แต่งคือสลัดพวกนี้ออกไปมันก็หลุดมันก็พ้นแล้วก็ขอให้พวกเราทั้งหลายนี่ได้ไปคิดกันเสียใหม่ว่ามันเป็นไปได้ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันคำว่านิพพานไม่ใช่ตายแล้วหมายความว่าความตายลงของกิเลสของตัณหาของอุปาทานจึงตายภพตายชาติไม่มีการเกิดจึงเป็นอชาตังอภูตังไม่เกิดไม่เป็นไม่มีไม่ปรุงไม่แต่งช่วงนี้ก็คือจิตที่ถูกฉาบไล่ฉาบทาด้วยกิเลสตัณหาอุปาทานที่เรียกว่าเจตสิกมันถูกปลอกเปลือกล่อนจ้อนรู้เท่าทันไม่แอบอิงอาศัยไม่เป็นเจ้าของมันก็ไม่มาอาศัยเรามันก็ไม่แอบอิงเราก็ไม่แอบอิงมันคำว่าเรานี่ก็เป็นเพียงสมมุติพอเหตุนั้นเดี๋ยวนี้เราคิดกันว่าเรามีตัวมีตนเป็นเจ้าของจิตเจ้าของเจตสิกเจ้าของรูปเจ้าของนิพพาน
เมื่อเข้าใจสิ่งเหล่านี้สลัดออกเสียได้มันไม่เป็นเจ้าของจิตไม่เป็นเจ้าของเจตสิกไม่เป็นเจ้าของรูปไม่เป็นเจ้าของนิพพานมันก็เป็นเพียงธรรมชาติท่านกล่าวว่าธรรมชาตินั่นอันปัจจัยที่ทำไม่ได้ปรุงไม่ได้แต่งไม่แล้วไม่ปรุงแต่งมีอยู่การสลัดออกซึ่งธรรมชาติที่เกิดแล้วที่เป็นแล้วปัจจัยทำแล้วปรุงแต่งแล้วปรากฏได้ใช้คำว่าธรรมชาติทั้งนั้นธรรมชาติฝ่ายที่ให้เป็นทุกข์ธรรมชาติฝ่ายที่ให้ดับทุกข์ธรรมชาติที่ฝ่ายให้วนเวียนกับธรรมชาติที่ฝ่ายให้หลุดออกไปจากวงจรเพราะเหตุนั้นต้องสังเกตให้ดีๆสังเกตอยู่ที่จิตดวงเดียวนี้แหละมันจะคิดเป็นหมื่นเป็นแสนก็จงรับรู้รับทราบมันไว้ดูการทำงานของตาของหูของจมูกของลิ้นของกายโดยเฉพาะอย่างยิ่งจ้องดูที่ใจมันคิดก็รู้มันรู้สึกสุขก็รู้ทุกข์ก็รู้เป็นไม่เป็นสุขเป็นทุกข์ก็รู้ในเวทนานี่เมื่อรู้เข้ามากๆมันก็จะรู้จักสิ่งที่ตนหลงครั้งแรกเรารู้แล้วก็หลงเข้าไปในสิ่งที่รู้บัดนี้เราก็รู้ในสิ่งที่เราหลงถอยออกมาเราหลงกับรูปกับเสียงกับกลิ่นกับรสหลงกับความรู้สึกเป็นสุขเป็นทุกข์เมื่อรู้สิ่งที่ตนหลงแล้วก็มารู้สิ่งที่รู้หมายความว่ารู้จักจิตรู้จิตนี่รู้จักเจตสิกมันคิดปั๊บก็รู้ปั๊บแล้วก็ยังรู้ว่ามันรู้ว่ารู้เมื่อมีความเจ็บปวดขึ้นมาก็รู้ว่ามันรู้ว่าเจ็บอย่างนี้มันก็จะถึงวิสังยุตโตนังเวเทติภาคจิตออกมาจากเวทนาดูให้ลึกๆละเอียดจุกใกล้ๆอันนี้เมื่อรู้ในสิ่งที่รู้มากๆเข้ามันก็จะกลับมาดูตัวเองว่าใครที่ไปเที่ยวรู้จักเย็นร้อนอ่อนแข็งมืดแจ้งสว่างโดยไม่ตั้งใจดับไฟก็รู้ว่ามืดเปิดไฟก็รู้ว่าสว่างโดยไม่ขี้เกียจโดยไม่ขยันนี่ใครก็จะเห็นธรรมชาติตัวรู้แห่งวิญญาณธาตุนี้ไม่ใช่ใครไม่ใช่เราไม่ใช่เขาเป็นธรรมชาติที่แอบอิงอาศัยกันระหว่างกายกับจิตและธรรมชาตินี้ยังไม่มีดีไม่มีชั่วเราหลงเข้าไปยึดในที่สุดก็จะเห็นอนัตตาเมื่อเห็นความไม่มีตัวตนแล้วสภาพที่ไร้ตัวตนก็ไม่มีด้วยกันอยู่เคียงข้างนัตถิอัตตากุโตนิรัตตังวาเมื่อตัวตนไม่มีเสียแล้วสภาพที่ไร้ตัวตนจะมีมาจากไหนมันไม่มีมาแต่ไหนแต่ไรมันหลงเอาใหม่ว่ามีเท่านั้นเหมือนคนไม่เคยบวชอยากศึกพอรู้ว่าตนเองไม่ได้บวชก็ไม่ต้องศึกเอาการกล่าวธรรมิกถาก็สมควรแก่เวลาขอความสุขสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ท่านทั้งหลายที่เจ็บปวดรุนแรงฟังมานานอาตมาก็เหนื่อยแล้วความเจริญในศีลในธรรมจงบังเกิดมีแก่ท่านทั้งหลายโดยทั่วกันทุกทำความเข้าใจกับบุญให้ดีๆเหตุแห่งบุญคือการให้ทานการมีศีลและการภาวนานี้จะเป็นเหตุแห่งบุญเมื่อประกอบด้วยเหตุแห่งบุญ3ประการนี้จะทำให้จิตใจเกิดความเมตตาปราณีเพราะเหตุนั้นเมื่อพูดถึงบุญท่านอย่าได้มองว่ามีแต่ผลจะต้องคำนึงถึงเหตุมันด้วยบางทีเราไปเห็นคนอื่นเขาร่ำรวยเขาถูกหวยรวยเบอร์เขาอยู่เย็นเป็นสุขทำอะไรไม่น่าได้ทำอะไรไม่น่ามีมันก็ได้ก็มีขึ้นมาแต่เราขยันอดทนมุ่งมั่นฝ่าฟันพยายามทุกอย่างกลับมีแต่ความล้มเหลวแล้วอย่าได้น้อยใจว่าทำไมหนอบุญจึงไม่มีเหมือนคนอื่นแสดงว่าเหตุของเราไม่พอเราไปมองดูผลของเขาผลเหล่านั้นมันเกิดนั้นมันมาจากเหตุที่เขาเคยได้สร้างสรรค์ไว้แล้วเพราะฉะนั้นจะต้องเข้าใจบุญทั้งเหตุเข้าใจบุญทั้งผลโอวาทธรรมพระอาจารย์สมภพโชติปัญโยขอขอบคุณทุกท่านที่ได้สนับสนุนช่อง YouTube ธรรมะธรรมดาด้วยครับทุกครั้งที่ท่านดูอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการทำให้คลิปธรรมะของเราได้มีการเผยแพร่ออกไปมากขึ้นและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องธรรมะธรรมดาด้วยนะครับขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมรับฟังด้วยกันครับสาธุ